เรามาอธิบายโลโก้นี้กันโลโก้นี้ถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นเกล็ดหิมะได้มาจากชื่อของผมยูกินะครับซึ่งยูกิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหิมะนะโลโก้นี้สะท้อนถึงบุคลิกที่มีความเรียบง่ายมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาจากเส้นโค้งมนแต่ยังคงมั่นคงในจุดยืนของตัวเองโดยนำเสนอเป็นโลโก้ที่มีลักษณะคล้ายเกล็ดน้ำแข็งนะด้วยเส้นกึ่งกลางที่มีความหนาเหมือนเสาหลักนี่แมมันทำให้รู้สึกมั่นคงเหมือนเป็นเสาหลักเกล็ดน้ำแข็งนี้จริงๆอ่ะดูดีๆอ่ะโลโก้ใส่ชื่อของผมไปด้วยนะ